หน้านี้เนี่ยมีชาวบ้านนะคะที่มาร้องเรียนกับท็อปนิวส์นะคะกรณีที่น้ำในคลองพระยากงที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะคือแบบไปดูแล้วมันเน่าเสียนะคะมันใช้ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ทีมข่าวท็อปนิวส์ของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นระยะเลยนะคะไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเน่าเสียจากอะไรและหน่วยงานไหนควรจะต้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบนะคะซึ่งหลังจากที่มีการร้องเรียนมาแล้วก็ท็อปนิวส์เนี่ยก็ได้นำเสนอข่าวไปก่อนที่ต่อมาเนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะก็ได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการสั่งการให้แก้ไขปัญหานี้นะคะเราจะไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้นได้รับการแก้ไขหรือยังไปติดตามกันค่ะน้ำในคลองพระยากงเน่าเสียถูกเปิดเผยขึ้นหลังจากมีชาวบ้านและเกษตรกรได้มาร้องเรียนผ่านทีมข่าวท็อปนิวส์เมื่อ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังพบว่าน้ำในคลองเริ่มประสบปัญหาเน่าเสียแปรสภาพเป็นสีแดงส้มมีคราบมันลอยอยู่บนผิวน้ำส่งกลิ่นเน่าเหม็นตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาโดยคาดว่าสาเหตุเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ลักลอบปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำคลองจนไม่สามารถใช้น้ำทำการเกษตรและลงไปหาปลาในคลองไม่ได้ก่อนที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมประชุมหาทางออกร่วมกันเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในที่ประชุมได้ผลสรุปคือในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมหลังจากได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำของโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่มีความน่าจะเป็นว่ามีการปล่อยน้ำเสียลงคลองพระยากงหลังพบน้ำไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานจึงได้มีคำสั่งให้ปรับปรุงทั้ง2โรงงานซึ่งผลครั้งแรกออกไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจคุณภาพน้ำครั้งที่2หากยังเกินมาตรฐานหรือพบค่าเหล็กสูงอยู่ก็ให้ดำเนินการสั่งปิดรายการผลิตของโรงงานนั้นทันทีส่วนอีกโรงงานที่มีการระบุว่าได้มีการส่งน้ำไปบำบัดที่บริษัทเอกชนนั้นโดยจะต้องมีการไปตรวจสอบว่ามีการนำน้ำไปกำจัดที่ไหนตรวจสอบจำนวนน้ำที่ถูกนำไปกำจัดกับจำนวนน้ำที่ใช้มีความสมดุลกันหรือไม่โดยทีมข่าวท็อปนิวส์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับชาวบ้านพบว่าสภาพน้ำเป็นไปตามที่ชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาและเมื่อสำรวจตลอดแนวคลองแห่งนี้ซึ่งพบว่าเป็นด้านหลังโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งและยังพบว่าด้านหลังของโรงงานมีแอ่งน้ำคล้ายกับบ่อน้ำขนาดใหญ่อีกทั้งสีของน้ำยังเป็นสีส้มแดงเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับสีของน้ำด้านนอกซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นต้นกำเนิดของน้ำสีส้มที่ลอยอยู่ในคลองพระยากงก็เป็นได้ต่อมาเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานอุตสาหกรรมต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้น้ำในคลองพระยากงเน่าเสียแต่ไม่ได้เชิญผู้ร้องเรียนหรือสื่อมวลชนเข้าไปร่วมตรวจสอบจนทำให้ครูไก่ชาวบ้านริมคลองพระยากงในฐานะผู้ร้องเรียนได้ตั้งข้อสังเกตถึงการเข้าตรวจสอบภายในโรงงานของเจ้าหน้าที่ว่าเหตุใดจึงไม่เชิญตนเองเข้าไปร่วมตรวจสอบเพื่อเป็นสักขีพยานและความโปร่งใสนอกจากนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆอย่างเป็นรูปธรรมตามข้อสั่งการของรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดนครปฐมช่วยปล่อยน้ำเพื่อไล่น้ำเสียแต่ผ่านมาแล้ว3 วันกลับยังไม่มีการเคลื่อนไหวจนทำให้รู้สึกว่าเป็นการรอที่ยาวนานและรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆอย่างเป็นรูปธรรมตามข้อสั่งการของรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดนครปฐมช่วยปล่อยน้ำเพื่อไล่น้ำเสียจนทำให้รู้สึกว่าเป็นการรอที่ยาวนานและรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่คาดว่าจะดีขึ้นและชัดเจนขึ้นวันนี้ทางมลพิษภาค5นะครับบอกว่าเข้าร่วมตรวจที่โรงงานต้องสงสัยนะครับแต่เขาไม่ได้แจ้งผู้ร้องอย่างกับผมได้ให้เข้าไปมีส่วนร่วมอะไรนะครับรู้แต่เพียงว่าเท่านั้นแต่วันที่ท่านรองผู้ว่ามาประชุมเนี่ยได้บอกให้ทางมลพิษภาค5เนี่ยนะครับมาเก็บตัวอย่างน้ำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พามาชี้จุดที่ต้องสงสัยอีก1 จุดนะครับเพราะว่าชาวบ้านแถวทางเนี้ยที่อยู่ทางต้นน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเจอน้ำแดงแล้วมันไหลลงมาจากท่อทางนี้นะครับวันนี้เราจะพาเก็บ2 จุดนะครับก็คือจุดฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีกับฝั่งบิ๊กซีนะครับแล้วก็ตอนนี้ไอ้ที่บอกว่าจะปล่อยน้ำทางชลประทานมาไล่อะไรเนี่ยก็ผู้สื่อข่าวก็ลองดูกันแล้วกันว่ามาหรือยังน้ำนะครับว่ามันนิ่งหรือว่าน้ำมาแล้วอะครับก็ลองถ่ายรูปให้คนอื่นๆได้รู้ได้เห็นเหมือนกับที่ผมเห็นก็แล้วกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าเพิ่งประชุมมา3 วันการดำเนินการก็ยังไม่ได้ทำเหมือนอย่างก็ใช่ไหมครับ
ทราบว่าน้ำชลประทานเนี่ยมันจะมาช้าขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของน้ำเลยนะครับมีแต่น้ำทางด้านนี้ไหลไปลงคลองเจดีย์บูชาเพราะว่าเวลาที่น้ำคลองชลประทานปล่อยมาจากทางม่วงตะลดเนี่ยมันต้องผ่านคลองเจดีย์บูชาแล้วมาผ่านคลองนี้แล้วจึงจะไปลงที่บ้านผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยครับครับ เช่นเดียวกับพันตำรวจเอกสมเกียรติเฉลิมเกียรติอดีตรองผู้การปอทในฐานะชาวบ้านที่อยู่ริมคลองพระยากงได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากประชุมจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นว่าเจ้าหน้าที่ชลประทานจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรชาวบ้านจึงอยากให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจช่วยกันรักษาน้ำเพื่อตัวเราและลูกหลานของเราในอนาคตเพราะว่าคลองพระยากงสายนี้เป็นคลองประวัติศาสตร์ของชาวธรรมสารามามากกว่า100 ปีจึงไม่อยากให้ใครมาปรามาสได้ว่าคลองสายนี้เป็นคลองพระยาโกงนอกจากนี้กลุ่มชาวบ้านที่มาร่วมสังเกตการณ์ยังได้นำเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 5 ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำที่บริเวณคอสะพานคลองห้วยจระเข้เพื่อนำไปตรวจที่ห้องแลบซึ่งคาดว่าจะทราบผลอีกประมาณ2 สัปดาห์อย่างไรก็ตามชาวบ้านก็ยังคงรอความหวังว่าปัญหาดังกล่าวจะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเด็ดขาดเสียทีทีมข่าวสังคมอาชญากรรมสำนักข่าวท็อปนิวส์รายงานนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะที่ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ลงไปตรวจสอบเรื่องของน้ำเน่าเสียที่คลองพระยากงคือต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆไม่งั้นเนี่ยไม่มาพึ่งนักข่าวไม่มาพึ่งสื่อเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะสะท้อนไปแล้วแต่เสียงอาจจะไม่ดังพอลักษณะนี้แต่ว่าเราเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องลงไปดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วน้ำเสียเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากไหนเพราะตอนนี้นะคะชาวบ้านเขาก็รอว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหวังว่าจะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังสักทีเนี่ยนะคะผู้ชมไปดูเรื่องของการเลือกตั้งสวที่กำลังจะเกิดขึ้นกันหน่อยนะคะทางกกตเนี่ยได้เผยว่าระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาฉบับที่ 2 พ.ศ. 2567เนี่ยนะคะได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันนี้แล้วโดยระเบียบนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะสาระสำคัญของระเบียบนี้ก็คือเป็นการยกเลิกและแก้ไขระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกสวประจำปี 67ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบัตรลงคะแนนคุณผู้ชมลักษณะบัตรดีบัตรเสียการวินิจฉัยบัตรลงคะแนนและและก็ภาพตัวอย่างของบัตรลงคะแนนอย่างเช่นบัตรลงคะแนนที่ให้ถือเป็นบัตรเสียทั้งฉบับและไม่ให้นับเป็นคะแนนอย่างได้แก่บัตรปลอมเป็นยังไง2บัตรที่มีการทำเครื่องหมายเพื่อเป็นที่สังเกตหรือเขียนข้อความใดๆลงในบัตรลงคะแนนนอกจากหมายเลขผู้สมัครเว้นแต่เป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการเลือก 3. บัตรที่มิได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน 4. บัตรที่มิอาจทราบได้ว่าลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครใด 5. บัตรที่ลงคะแนนให้กับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเลือก 6. บัตรที่เขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเกินจำนวนที่กำหนดนะคะแล้วก็บัตรที่ลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน1 คะแนนบัตรที่ไม่ใช่ซึ่งกรรมการประจำสถานที่เลือกมอบให้อันนี้ก็จะถือว่าเป็นบัตรที่ไม่ให้นับคะแนนบัตรเสียอะไรทำนองนี้ส่วนบัตรลงคะแนนที่จะนับคะแนนจะต้องเขียนด้วยหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเป็นเลขอาราบิกเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังมีการกำหนดลักษณะของบัตรดีบางส่วนที่สามารถนับคะแนนได้คือบัตรลงคะแนนที่ไม่ได้เขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครในช่องเขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครโดยให้นับคะแนนในช่องเขียนหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่สามารถนับคะแนนได้อันนี้นะคะก็ถ้าเราจะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระเบียบอะไรยังไงเนี่ยก็ไปดูในเว็บไซต์ของกกต.เพิ่มเติมได้นะคะ